แต่ว่ามันเริ่มร้อนเลยใช่ไหมนี่มันได้อยู่เอออะไรวะนี่เดินก้าวไปเล่นลึกที่กันดูลึกหัวมันโค้งอยู่เลยฮะไอ้ที่มีอยู่ไปเลยลึกหัวลึกเดี๋ยวโอ้มาเดี๋ยวนี้มึงมาถึงไปบ้านเราเลยเดี๋ยวหนาวถึงไม่เร็วอ่ะเด็ดลูกcó cuốn này đều là kẹp ốm của ta một ba này bạn có cao yếu à phải diệt quá rồi rứt trao này dạเด็กนู่นเนี่ยต้องไปหน้าตอกกันตับหรอกทำไม่ดีล่ะดูการลบห้าอย่าพอมันชุดเด็กนั้นไม่เลยว่าดามที่เอาพวกลุงนี้เดี๋ยวว่างไปเลยไม่ยังไปดูเดี๋ยวการรวมไปอย่างบ่อเลยบ่อใช่ไหมนี่น้ำตกนี่ใช่ไหม นั่นเลยหน่อยน้ำแต่แรกมาจากน้ำตกใช่ไหมบา อะไรวะนี่